สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักสำหรับราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะประจำเดือนมิถุนายน 2026 เดี๋ยวเราเริ่มจากราศีพฤษภก่อนกันแล้วก็มังกรไล่เรียงกันไปดูว่าเดือนมิถุนายนมีเรื่องราวความรักอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างวันที่ประจำราศียึดตำแหน่งตะวันตกแนบไว้ใต้คลิปดูดวงส่วนตัวติดต่อแอดมินที่ไลน์ใต้คลิปหินมงคลวัตถุมงคลลิงก์อินสตาแกรมใต้คลิปนะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆเอาละราศีพฤษภเรื่องราวความรักจะเป็นอย่างไรราศีพฤษภเดี๋ยวเรามาเช็คกันราศีพฤษภช่วงนี้คุณอาจจะได้ทรายหรือว่าสัญญาณบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณอาจจะเริ่มรู้สึกเหมือนกับแบบพรที่ขอเหมือนเรากำลังจะได้รับหรือว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะมีทริปเดินทางทำบุญเกี่ยวเนื่องกับความรักเกี่ยวเนื่องกับความเป็นมงคลในชีวิตนะคะสำหรับราศีพฤษภแล้วก็การเดินทางการไปทำบุญหนนี้ค่ะจะนำพามาซึ่งความสำเร็จสมหวังดังคำอธิษฐานนะคะไพ่ใบนี้ราศีพฤษภอาจจะหมายถึงคุณอาจจะมีเกณฑ์การเกี่ยวข้องในเรื่องราวความรักและชีวิตกับคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ตัวนะคะกับคนที่อยู่ไกลกันแต่ว่าราศีพฤษภนะ a happy change จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นแล้วมันจะนำพามาซึ่งความรักความสุขความสำเร็จต่อเนื่องกันไปนับจากมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะนั่นเดี๋ยวเรามาเช็ค energy ไปพร้อมๆกันสำหรับราศีพฤษภว่าด้วยเรื่องราวของความรักแล้วก็รวมถึงด้านอื่นๆถ้ามีโดดเด่นนะคะเดี๋ยวผู้อ่านให้เดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรราศีพฤษภราศีพฤษภเรื่องราวความรักค่ะไพ่ฟลูความรักของคุณจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่คือนับหนึ่งใหม่ดังนั้นถ้าใครรอคอยคนเดิมๆมีเกณฑ์ว่าจะไม่สมหวังกับคนเดิมนะคะราศีพฤษภจะได้รับความรักที่ดีหรือว่าจะสมหวังเนี่ยกับ New Energy กับความรักครั้งใหม่นะคะโอ้โหไพ่ดีมากๆไพ่ New Offer Love นะคะไพ่แห่งการเริ่มต้นแล้วก็ไพ่ Wish Come True Queen ถือไม้เท้าต้องบอกว่าไพ่แห่งความสมหวังมีเยอะแต่ว่า in the near future นะคะอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่างระหว่างหนทางเดิมกับหนทางใหม่อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าด้วยเรื่อง in the near future เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะคะราศีพฤษภเดือนมิถุนายนมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางหรือคนเดินทางมาหาคุณและนำพาโชคลาภความรักมาให้หรือว่าคนที่คุณจะได้เจอคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคนที่จะเข้ามาผูกพันธะหน้าที่จะต้องเป็นคนแดนไกลในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไกลหรือว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่นี้ถ้าเขาเป็นคนแดนไกลหรือว่าเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ไกลกันมีเกณฑ์การเดินทางมาหานะคะมาพบปะเจอมีเกณฑ์การสานสัมพันธ์เกิดขึ้นในหลายๆท่านราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนอาจจะมีคนเข้ามาตกหลุมรักคุณนะคะก็คือเหมือนกับเป็นรักแรกพบอะ Love at first sight อะเข้ามาในชีวิตอาจจะในช่วงมิถุนายนเพราะว่าไพ่พลังงานค่อนข้างที่จะรวดเร็วอยู่นะคะดังนั้นในเดือนมิถุนายนอาจจะเป็นลักษณะแบบตกหลุมรักแบบรักแรกพบนะคะกับคนที่เป็นพลังงานใหม่คนที่ไม่คุ้นเคยคนที่คุณยังไม่เคยเจอมาก่อนนะคะชะตาของคุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่คุณวอนขอนะคะในสิ่งที่คุณมุ่งหวังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ครองความรักการงานการเงินเดือนมิถุนายนจะเป็นเดือนที่คุณมีโชคลาภทั้งหมดทั้งมวลนี้ดังที่กล่าวมาเพราะว่าตามพลังงานไพ่อาจจะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนใกล้ตัวหรือว่าคนใกล้ตัวอาจจะนำพาความรักมาให้หรืออย่างที่บอกว่าถ้าคุณเริ่มมีคนคุยอยู่นะคะคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีชะตาผูกพันกับคุณแล้วจะมีเกณฑ์การเดินทางมาหาคุณนะคะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเข้ามาดูแลเข้ามาเทคแคร์ซัพพอร์ตทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นหรือว่าน่าที่จะเป็นพลังงานใหม่ที่เข้ามาด้วยหมายถึงถ้าคุณยังไม่เคยเจอคนนี้ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอในช่วงมิถุนายนเป็นต้นไปดูกันยาวๆนะจะมีคนเข้ามา
ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูแล้วก็คนคนนี้จะเป็นคนที่ตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกพบนะคะคนที่คุยอยู่นะคะความรักความสัมพันธ์มันจะเริ่มเป็นไปในทิศทางที่พัฒนาความสัมพันธ์ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะยังไม่ได้มีเกณฑ์ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตรวดเร็วนะคะจากฝั่งคุณแต่ว่าจะมีจากฝั่งตรงข้ามจากฝั่งคู่ของคุณที่ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเขามากกว่าที่เดินทางมาแล้วก็ได้พบปะเจอกับคุณจะได้เจอคนที่ค่อนข้างที่จะเพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบนะคะเข้ามาในชีวิตเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลหรืออย่างที่บอกว่าบางทีโชคลาภจากคนใกล้ตัวจากคนในครอบครัวนะจากเพศเดียวกันนะคะคุณอาจจะได้โชคลาภทางด้านการงานการเงินด้วยนะคะแต่ว่าไพ่โดยรวมดีมากๆในเรื่องราวของความรักเดือนนี้จะเป็นเดือนที่สมหวังมากๆสำหรับคุณแล้วก็เป็นเดือนที่พ้นเคราะห์พ้นโศกในเรื่องราวของความรักนะคะหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ว่าจะได้คุยกันเรื่องอนาคตกับคู่ของคุณอนาคตการสร้างครอบครัวการแต่งงานร่วมกันนะจะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ in the near future อาจจะมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงนะคุณอาจจะต้องออกจากคอมฟอร์ตโซนออกจากคอมฟอร์ตโซนแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ดังนั้นหลายๆท่านนะคะถ้ามีเกณฑ์จะได้เจอคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาคนนี้อาจจะเข้ามาเปลี่ยนชะตาคุณนะคะในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานการเดินทางไกลไปต่างแดนการเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองหรือว่าการอัปเกรดชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นเมื่อคนคนนี้เข้ามาชะตาชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะคะจะกลายเป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมจะกลายเป็นคนที่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีนะอาจจะผันตัวเองไปเป็นมาดามก็ได้นะคุณผู้ชายอาจจะผันตัวเองไปเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะเมื่อได้เจอคนคนนี้ที่จะเข้ามาก็จัดว่าเป็นคู่ที่จะเข้ามาให้โชคลาภช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะพลังงานเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีตุลเยอะมากเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ยังเกี่ยวเนื่องกับรักแรกพบที่คุณกำลังจะได้เจอในเร็วๆนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภที่รักทุกท่านคุณจะได้จริงอย่างที่บอกว่าในอนาคตข้างหน้านี้นะคะนอกเหนือจากได้เจอคู่แล้วคุณอาจจะต้องออกจากคอมฟอร์ตโซนนะเพื่อที่จะได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับคู่ของคุณหลายท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้โกอินเตอร์นะคะราศีพฤษภเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ราศีกันกันบ้างนะคะราศีกันเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องราวของความรักแล้วก็ภาพรวมนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับราศีกันค่ะขอทราบเรื่องราวความรักราศีกันวันที่ประจำราศีอยู่ใต้คลิปแต่ว่ารับชมควบคู่ได้ทั้งแบบไทยแล้วก็ตะวันตกนะราศีกันแล้วก็ราศีอื่นๆด้วยราศีกันค่ะราศีกันความรักเดือนมิถุนาราศีกันคุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่มีหัวใจดวงเดียวกันแล้วก็หมายเลข6ก็คือจะได้เจอเดือนนี้แหละถามว่ามีโอกาสเลทได้ไหมมีโอกาสเลทได้แต่น้อยมีเกณฑ์ว่าเดือน6นะคะนี่เดือนอะไรแล้วล่ะ ก็ประมาณเดือน6ขึ้นไปนี่แหละนะคะแหมแม่หมอทำเบลอได้ยังไงไม่ได้เบลอนะคะก็อยู่ในช่วงคาบเกี่ยวเดือน6เดือน7นะคะเรื่องราวความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกำลังจะได้เจอคนที่มีหัวใจดวงเดียวกันนะคะคนที่เข้ามาแล้วจะมาอยู่กับคุณไปจนตลอดชีวิตนะเป็นคนที่คุณแบบเฝ้าภาวนาเฝ้าเรียกร้องมีความหวังนะคะหรือหลายๆท่านอาจจะถึงขั้นไปปฏิบัติธรรมเพื่อให้ได้เจอเขาหรือเธอคนนี้บอกเลยว่ามาแน่ๆนะคะมาแน่ๆเวรี่ซูเร็วๆนี้คุณจะได้เจอคู่แท้คู่บุญบารมีนะคะไพ่ดีเราก็ต้องว่าไปตามนั้นคุณกำลังจะได้เจอคนที่จะเข้ามาซัพพอร์ตชีวิตจะเข้ามาพร้อมที่จะฟันฝ่าเพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิตนะคะดังนั้นราศีกันเดือนนี้นะคะจัดเป็นเดือนที่คุณจะมีโชคลาภครั้งใหญ่ในเรื่องราวของความรักที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะคู่บุญคู่บารมีกำลังจะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณสำหรับราศีกันนะคะเอาล่ะขอทราบเรื่องราวความรักราศีกันเพิ่มเติมนะคะขอ clarify ด้วยไพ่ทาโรตหน่อยนะราศีกันค่ะ
ราศีกันคุณกำลังจะหลุดพ้นจากวังวนเดิมๆแต่วังวนเดิมๆที่ว่ามันอาจจะหมายความว่ามาพร้อมกับการตัดสินใจเลือกที่กำลังจะเกิดขึ้นไพ่ตัวตนของคุณขึ้นดังนั้นหนนี้นะคะไพ่บอกว่าให้ทำตามใจตัวเองแล้วก็เลือกคนที่คุณอยากได้อย่าแบบอาลุ้มอร่วยนะคะอย่าอาลุ้มอร่วยในความสัมพันธ์นะคะเพราะมันจะไม่ดีกับตัวคุณในอนาคตนะคะเดี๋ยวจันซันขอ clarify เพิ่มอีกหน่อยนะเห็นไหมคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจคู่บุญคู่บารมีแต่ทีนี้เนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างบางคนที่คุณไม่ปรารถนาที่จะให้กลับเข้ามาแทรกนะคะดังนั้นไพ่ก็ออกมาเตือนว่าคนนี้ราศีกันต้องเห็นแก่ใจเห็นแก่ความรู้สึกตัวเองให้มากๆเพราะไพ่ตัดสินใจเลือกมีสูงแล้วก็ไพ่คนเก่าจะกลับเข้ามาวุ่นวายมีสูงด้วยนะคะราศีกันมีเกณฑ์ว่าจะมีคนเก่าเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณกำลังแฮปปี้สุดๆในช่วงเวลาที่คุณกำลังก้าวผ่านความทุกโศกความเสียใจนะคะกลับมาอยู่ได้กับตัวเองและอยู่กับปัจจุบันได้แล้วก็กำลังที่จะเริ่มออกเดินทางนะคะไปสู่เส้นทางใหม่เริ่มจะมีรักครั้งใหม่ที่ดีเข้ามาดังนั้นถ้ามีคนเก่าเข้ามานะช่วงเวลาที่กำลังเปลี่ยนผ่านอย่าใจอ่อนเด็ดขาดนะคะเพราะมันจะเป็นตัวแปรทำให้คุณได้เจอคู่บุญบารมีของคุณช้าออกไปมากๆนะคะดังนั้นให้ตั้งเป้าหมายโฟกัสไปที่สิ่งใหม่สิ่งเก่าๆเดิมๆอาจจะกลับเข้ามาเป็นบททดสอบหรือว่าเข้ามาเป็นตัวคามาที่จะถ่วงเวลาคุณอีกครั้งหรือไพ่ออกมาเตือนว่าอย่าอาลุ้มอล่วยอย่าลดมาตรฐานตัวเองนะคะราศีกันตั้งเป้าหมายดีมลิสต์มีว่ายังไงคนที่เข้ามาเช็คลิสต์ให้ดีเอาให้ได้เอาให้ตรงเอาให้โดนอย่าทำเหมือนเมื่อก่อนก็คือถ้าเขาดีแต่มีบางอย่างที่ไม่ได้ตรงก็ยอมแล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นแบบเดิมให้เข้มงวดกับตัวเองในการตัดสินใจเลือกคนนี้สำหรับชาวราศีกันแล้วคุณจะเป็นคนที่ประสบความสุขความสมหวังในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยความรักที่ดีกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนับจากเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะแล้วก็ความรักเนี่ยจะได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ได้เจอนะคะให้ได้เจอดังนั้นเหมือนกันนะไพ่ออกมาบอกว่าให้หยุดคิดนะคะหยุดคิดให้ดีๆนะคะหยุดคิดให้ดีๆว่าตอนไปขอพรขออะไรไว้คนที่เข้ามาตรงตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งใจจะมอบให้หรือตรงตามที่คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าอันนี้สำคัญนะคะบางทีการรอคอยมานานอาจจะบั่นทอนความรู้สึกแต่ไพ่บอกว่าอย่าเร่งรีบนะอะไรที่ไม่ใช่รีบตัดออกเพราะคุณกำลังจะได้เจอคนที่จะเข้ามาสร้างครอบครัวผูกพันธะแต่งงานในแบบที่คุณเคยเฝ้าฝันเฝ้ารอจริงๆในอนาคตใครที่ไม่ชัดเจนใครที่ทำให้คุณเสียเวลาราศีกันควรจะรีบตัดออกแล้วก็พร้อมที่จะ move on ทันทีนะคะเพราะว่าจะมีคนใหม่ที่ดีเข้ามาเป็นคนที่ชัดเจนกับคุณเป็นคนที่ใจคุณต้องการคนแบบนี้นะคะคุณจะได้คู่แท้ที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิตอย่างนี้ต้องจำไว้ถ้าใครไม่ได้ลงทุนกับคุณนะคะปล่อยผ่านได้เลยนะคะยังไม่ได้เห็นมีเกณฑ์การคุยกันเรื่องแต่งงานสำหรับคนมีคู่เพราะว่าคุณกับคู่ของคุณอาจจะยังไม่พร้อมนะห่วงเวลานี้เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็ค่อยมาเช็คอีกทีหนึ่งนะคะที่ The Near Future ความรักที่สมหวังมันกำลังจะเข้ามาในชีวิตนะคะไพ่ดีมากๆในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะความรักความสุขความสมหวังคู่แท้ที่เฝ้ารอนะคะมันกำลังจะเกิดขึ้นคนที่เพอร์เฟกที่สุดกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะอาจจะเป็นรักระยะทางไกลรักออนไลน์รักกับต่างชาติหรือคนไทยที่อยู่ไกลกันลักษณะความสัมพันธ์คุณจะเป็นอย่างนี้ที่จะเข้ามาแต่คุณจะได้เจอคนที่จะรักคุณมากที่สุดใส่ใจคุณมากที่สุดแล้วก็ดีกับคุณมากที่สุดเริ่มต้นนับจากมิถุนายนนี้เป็นต้นไปเลยก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีทางด้านความรักแล้วก็ชีวิตของคุณสำหรับชาวราศีกันชาวราศีกันหนนี้เกี่ยวเนื่องกับชาวท่าน้ำกรกฎพิจิกมีนระวังคนเก่าเข้ามาทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงนะค่อยเขวนะระวังบททดสอบเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีกันด้วยกันเกี่ยวเนื่องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดือนนี้ขอให้ทำบุญให้เยอะ
เพื่อที่ขจัดมารที่มันจะมาผจญให้เรามีโอกาสได้เจอคู่แท้ของเราชาเนี่ยให้มันถอยร่นออกไปนะคะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวมาต่อกันที่ราศีมังกรบ้างนะคะราศีมังกรเรื่องราวความรักเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็ค energy ไปพร้อมๆกันค่ะขอทราบเรื่องราวความรักราศีมังกรค่ะประจำเดือนมิถุนายน2026ความรักราศีมังกรราศีมังกรไพ่เซอร์เบตขึ้นราศีมังกรคุณมีคนออกเดทอยู่หรอ คุณเป็นคนคุยอยู่หรือเปล่าราศีมังกรในเดือนนี้อาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คุณคุยอยู่หรือว่าคนในใจที่มีนะคะแล้วก็ใครที่โสดๆนิ่งๆอยู่อาจจะมีคนมาขอออกเดทหรือว่ามีเกณฑ์จะได้เดินทางไปเที่ยวแบบไม่คาดคิดแต่ว่าการเดินทางไปเที่ยวคนนี้มันเป็นการเคลียร์ energy ไปด้วยแล้วก็อาจจะนำพาโชคลาภแล้วก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับความรักได้ด้วยนะคะเดือนนี้จะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งอะไรใหม่ๆที่ว่ามันอาจจะนำพามาซึ่งความรักที่ดีในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันเช่นหลายๆท่านอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานอาจจะย้ายบ้านนะหรือว่าอาจจะท่องเที่ยวแบบไม่คาดคิดมีทริปสั้นๆที่เพื่อนชวนไปเที่ยวนะลิ้นพันทำไมก่อนชวนไปเที่ยวแต่ว่าทริปสั้นๆนี้อาจจะมีความหมายนะดังนั้นอย่าละเลยแรงดลใจนะคะให้ไปในที่ที่เราอาจจะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ไม่คิดที่จะไปนะแต่ว่าเพื่อนชวนไปลองไปดูนะคะแล้วคุณจะได้รับโอกาสได้รับโชคลาภทางความรักเกิดขึ้นรวมถึงอาจจะได้โอกาสใหม่ๆในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นด้วยนะคะเอาล่ะขอทราบเรื่องราวความรักราศีมังกรค่ะเดือนมิถุนายน2026ราศีมังกรเห็นไหมไพ่ครอบครัวขึ้นเลยเอาจริงๆในช่วงเดือนนี้ราศีมังกรจะได้โชคลาภจากคนในครอบครัวนะคะจะมีคนออกตัวจะมีคนช่วยเหลือคุณซัพพอร์ตคุณในเดือนนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินแต่ใดๆเลยคุณอาจจะมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับคนที่มีชะตาผูกพันกันนะคะชีวิตกำลังก้าวเข้าสู่โหมดของความเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าเดี๋ยวนะมันอาจจะมีคนเขาเรียกว่าอะไรคนคลั่งรักเข้ามาในชีวิตคุณแบบที่คุณไม่ตั้งใจนะคะอันนี้ก็ขอให้ดูให้ดีๆเดี๋ยวขอ clarify บทสรุปสักนิดหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นพลังงานที่คล้ายๆพลังงานเดิมที่คุณเคยเจอนะคะตัดได้ตัดเลี่ยงได้เลี่ยงเนาะเอาล่ะราศีมังกรเห็นว่าเดือนมิถุนายนมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวที่มันจะเกิดขึ้นจากคนใกล้ตัวคนในครอบครัวนะคะคนที่ไม่ได้เจอกันนานมากเพื่อนฝูงที่ไม่ได้เจอกันนานอาจจะกลับติดต่อสื่อสารทักทายกลับมาหรือว่าคนที่คุยกันไว้แล้วห่างกันไปนานนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ทักทายมาแต่การทักทายมาของคนคนนี้มีความหมายนะคะในช่วงเวลานั้นน่ะชะตาระหว่างคุณกับเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสเริ่มหรือว่าไม่พร้อมแต่คนนี้เหมือนคนที่มีชะตาผูกพันนะคะพร้อมแล้วที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอันนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะคะเป็นสัญญาณที่จะมีคนที่เคยคุยกันแล้วรู้สึกดีกลับเข้ามาให้คุณได้มีโอกาสเริ่มต้นสานสัมพันธ์อีกครั้งสำหรับชาวราศีมังกรที่รักทุกท่านนะคะรวมถึงอุปสรรคใดๆเลยในเรื่องงานเรื่องการเดินทางไปพบรักเรื่องการเดินทางไปต่างแดนไปออกเดทนะคะรอวีซ่ารอนู้นนี้เดือนนี้สำเร็จแล้วนะคะเดือนนี้ทุกอย่างผ่านสมดังใจแล้วก็เกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดเนี่ยไปที่ห่างไกลเกี่ยวเนื่องกับความรักเนี่ยมีค่อนข้างที่จะสูงนะคะในด้านของความรักเนี่ยราศีมังกรอาจจะต้องระวังนิดนึงก็คือคนที่จะเข้ามารักคุณคนนี้ค่ะคนที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะนะคะน้อยกว่าคุณเยอะแล้วก็อยู่ไกลด้วยแต่ว่ามีพลังงานเหมือนสิ่งเดิมๆหรือคนเดิมๆที่คุณรู้สึกดีเช่นเขาอาจจะมีอุปนิสัยใจคอคล้ายๆกับ
คนที่คุณปลื้มอยู่คล้ายๆกับคนในครอบครัวที่ให้ความรักเมตตาเอ็นดูคุณประมาณนี้หรือคล้ายๆกับเพื่อนคนสนิทหรือว่าคุณอาจจะคุ้นเคยกับคนคนนี้ที่เข้ามานะคะก็ถือว่าเป็นคนที่มีชะตาผูกพันกันเกณฑ์การพบรักคนนี้หลายๆคนอาจจะพบรักนะคะผ่านทางสื่อโซเชียลออนไลน์ได้นะคะเพราะว่าไพ่กงล้อของชะตามันเกิดขึ้นความเคลื่อนไหวไวเบรชันมันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าพลังงานทั้งหมดทั้งมวลที่จะเกิดเนี่ยมองดูว่าอาจจะเกิดอยู่นับจากมิถุนายนนี้ไปประมาณ2เดือนขึ้นไปบวกหรือลบก็ได้นะคะดังนั้นในเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเตรียมความพร้อมเซเลบรตเตรียมความพร้อมจริงๆแล้วอาจจะมีคนมาขอออกเดทแบบไม่คาดคิดหรือว่าอย่างที่บอกว่ามันจะมีทริปมีเหตุให้ต้องเดินทางนะคะแล้วก็การเดินทางคนนี้ค่ะมันจะเกี่ยวเนื่องกับความรักที่กำลังจะเข้ามาทีนี้ไพ่ in the near future นะคะต้องขอบอกว่าถ้าอะไรใดๆก็ตามมันช้ากว่าที่เราคิดโดยเฉพาะเรื่องความรักอย่าไปใส่ใจหรือเป็นกังวลมากแต่ขอให้คุณมั่นใจว่าไม่ว่ายังไงคุณจะได้เจอคนที่ใช่ของคุณแน่ๆนะคะแล้วไพ่ก็ยังออกมาเตือนอีกด้วยว่าคุณอาจจะต้องมีความกังวลใจในการที่ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะคะหรือว่าคนที่กำลังจะเข้ามานะมีเหตุให้คุณต้องเปลี่ยนชีวิตเยอะอาจจะมีเหตุให้คุณต้องเดินทางไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดเยอะนะคะแต่มันก็ดีสำหรับตัวคุณในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือว่าบางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์การจะต้องแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยเรื่องของการที่จะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้านะคะว่ายน้ำไม่เป็นก็อาจจะไปเรียนว่ายน้ำเพิ่มเพื่อที่จะไปออกเดทกับคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาก็อาจจะมีคำถามเยอะแยะมากมายว่าทำไมฉันต้องเปลี่ยนแปลงมากตัวเองมากขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าบางครั้งสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตอะค่ะมันอาจจะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตหรือว่ามาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงตัวคุณให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วคุณจะมีความสุขกับประสบการณ์ใหม่ๆที่คุณกำลังจะได้รับจากคนคนนี้ที่กำลังจะก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะดังนั้นนะคะเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นได้เลยจากคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตมาขอออกเดทหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่นี้ในเรื่องของการแต่งงานสำหรับคนมีคู่ยังไม่ได้เห็นว่าเดือนนี้มีการพูดคุยกันนะคะก็อาจจะเป็น in the near future นะคะในระยะยาวช่วงประมาณเดือนกันยามากกว่าสำหรับคนมีคู่ในเรื่องของการแต่งงานการสร้างครอบครัวพลังงานนะคะราศีมังกรหัวนี้เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีกันเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะเกี่ยวเนื่องกับlong distance relationship ได้รักระยะทางไกลโลกออนไลน์ได้ด้วยเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางทริปต่างๆนะคะที่อาจจะมาผ่านทางคนในครอบครัวคนใกล้ตัวนะคะแล้วก็จะเกี่ยวเนื่องกับคนที่มีพลังงานคล้ายคลึงกับคนที่เราเคยคุยหรือว่าอาจจะเกี่ยวเนื่องกับคนที่มีความรู้สึกผูกพันคุ้นชินกันมาที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตนะคะก็นับ1จากมิถุนายนนะคะแต่ว่าไพ่มันค่อนข้างเลทนะอาจจะประมาณ2เดือนขึ้นไปบวกหรือลบก็ได้นะคะเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ